รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย The youngest wanna kick it, Jackie Chan. สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ห้องป .3/1 นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเช้าวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับวิชาแรกที่เราจะเจอกันวันนี้ก็คือวิชาภาษาไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับภาษาไทยนะครับคุณครูจะมาสอนพวกเรานะครับในเรื่องนะครับการอ่านป้ายสัญญาณนะครับแล้วก็ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะครับซึ่งป้ายสัญญาณและก็สัญลักษณ์เหล่านี้นะครับจะออกในข้อสอบ NT ทุกปีเลยนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสรุปนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปเรียนกันเรื่องป้ายสัญลักษณ์นะครับของกลุ่มผู้ชมรายการก่อนนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดนะครับ7ป้ายด้วยกันนะครับแล้วก็คาบต่อไปของภาษาไทยนะครับเราจะไปเรียนรู้เรื่องป้ายสัญญาณจราจรกันนะครับแน่นอนว่าเวลาเราเดินทางต่างๆนะครับเราจะต้องเห็นป้ายเหล่านี้นะครับบ่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นคาบหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะนะครับของกลุ่มผู้ชมรายการนะครับเมื่อกี้นี้นะครับต้นคลิปนะครับคุณครูก็เปิดนะครับหัวคลิปไปด้วยป้าย1ป้ายนะครับนั่นก็คือป้ายอะไรครับเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตนะครับจะเป็นป้ายที่เขียนว่ารายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยแล้วก็มีตัวททหารแล้วก็มีบ้านสีเขียวๆใช่ไหมครับนั่นได้ไปแล้ว1ป้ายนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับคุณครูจะมีให้อีกหลายป้ายเลยนะครับแล้วเราจะไปทำใบงานของวันนี้กันนะครับเอาละครับเดี๋ยวพวกเราไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับคุณครูสรุปมาให้ดูสั้นๆนะครับไปชมกันเลยครับกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการจัดทำสัญลักษณ์บอกระดับความเหมาะสมของสื่อเพื่อแยกประเภทผู้ชมรายการโทรทัศน์ออกเป็น7แบบดังต่อไปนี้ 1. สัญลักษณ์อักษรดอเด็กมีภาพจิ๊กซอว์อยู่ด้านข้างหมายถึงรายการสำหรับเด็กอายุ 2-12 ปี 2. สัญลักษณ์อักษรกอไก่มีภาพเด็กยิ้มหมายถึงรายการสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนอายุ 2-6 ปี 3. สัญลักษณ์อักษรททหารมีภาพบ้านสีเขียวหมายถึงรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย 4. สัญลักษณ์อักษรนอหนูมีเครื่องหมายถูกผิดหมายถึงรายการที่ผู้ใหญ่ควรแนะนำ 5. สัญลักษณ์อักษรนอหนูกับเลข13หมายถึงรายการที่ผู้ใหญ่ควรแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า13ปี 6. สัญลักษณ์อักษรนอหนูกับเลข18หมายถึงรายการที่ผู้ใหญ่ควรแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า18ปี 7. สัญลักษณ์อักษรฉอชิงมีเครื่องหมายฟ้าผ่าหมายถึงรายการเฉพาะไม่เหมาะแก่เด็กและเยาวชนเอาละครับกลับเข้ามาสู่นะครับห้องเรียนออนไลน์ป .3/1 อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้นะครับพวกเราได้ดูสื่อ CAI นะครับเรื่องป้ายสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชมรายการจบไปแล้วใช่ไหมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าป้ายทั้ง7ประเภทนั้นมีป้ายอะไรบ้างแล้วก็เขาสื่อความหมายอะไรให้เราบ้างนะครับเราก็ปฏิบัติตามนั้นให้ถูกต้องนะครับเอาล่ะเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแต่ละป้ายนั้นนะครับมันจะมีความหมายว่าอย่างไรแล้วเราควรจะทำยังไงกับมันนะครับเวลาที่เราดูรายการโทรทัศน์นะครับมาดูป้ายแรกนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเขาได้อธิบายให้เราฟังแล้วนะครับเป็นป้ายที่มีดอเด็กนะครับแล้วก็มีรูปจิ๊กซอว์นะครับป้ายนี้นะครับก็จะหมายถึงรายการสำหรับเด็กนะครับอายุ20ถึงกี่ปีครับ12ปีนั่นเองนะครับใช้รูปจิ๊กซอว์เป็นสัญลักษณ์นะครับแทนพัฒนาการของเด็กนะครับเมื่อดูรายการประเภทนี้แล้วนะครับเด็กต้องได้รับการเสริมพัฒนาการนะครับพร้อมทั้งสาระความสนุกต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการพวกรายการเด็กๆอย่างเช่นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับการ์ตูนนะครับเกี่ยวกับความรู้สอดแทรกเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปนะครับป้ายที่2เป็นป้ายกอไก่เห็นไหมครับกอไก่นะครับก็จะเป็นรายการที่เหมาะสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนนะครับก่อนวัยเรียนก็คือ2ปีถึง6ปีนั่นเองนะครับก็จะเป็นพวกการ์ตูนนะครับสารคดีเด็กต่างๆนั่นเองนะครับและต่อไปนะครับป้ายที่มีททหารแล้วก็บ้านสีเขียวนะครับป้ายที่ครูเปิดรายการไปเมื่อกี้นะครับอันนี้เราจะเห็นบ่อยมากเลยนะครับก็จะเป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยเลยนะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูได้นะครับต่อไปนะครับเป็นป้ายนะครับที่มีนอหนูนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายถูกแล้วก็เครื่องหมายกากบาทนะครับอันนี้นะครับจะเป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กๆด้วยนะครับถ้าเด็กนั่งดูอยู่ด้วยนะครับก็ผู้ใหญ่นะครับต้องอธิบายให้เด็กฟังว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับมันหมายถึงอะไรเขาสื่อถึงอะไรนะครับเด็กๆจะได้นำไปปฏิบัติตัวถูกว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นละครต่างๆเป็นต้นนะครับละครไทยนะครับต่อไปนะครับนอหนูแล้วก็เลข13นะครับมีเครื่องหมายถูกกับผิดนะครับก็จะหมายถึงรายการที่ผู้ใหญ่ควรแนะนำนะครับให้ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13ปีนะครับอันนี้นะครับน้อยกว่า13ปีก็พวกละครต่างๆพวกหนังนะครับบางทีจะมีเนื้อหานะครับที่สอนนะครับไปทางความรุนแรงนะครับเช่นมีการยิงกันการสงครามการใช้คำหยาบนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำด้วยนะครับแล้วก็ป้ายต่อไปนะครับนอหนูแล้วก็เลข18นะครับก็แน่นอนว่าเป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับแก่เด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีนะครับแล้วก็รายการฉอชิงนะครับอันนี้มีรูปฟ้าผ่าอยู่ข้างๆด้วยนะครับเป็นรายการที่ไม่เหมาะแก่เด็กและเยาวชนเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกสื่อลามกต่างๆนะครับอันนี้คือไม่เหมาะเลยนะครับในการ
ดูโทรทัศน์นะครับหรือสื่อต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากผู้ปกครองนะครับในการให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเวลาเด็กๆดูโทรทัศน์กับท่านด้วยนะครับที่บ้านนะครับเอาละครับนี่เป็นสรุปนะครับสัญลักษณ์นะครับของป้ายสัญลักษณ์กลุ่มผู้ชมรายการนะครับทีนี้นะครับมารับใบงานของวันนี้กันเลยนะครับใบงานวันนี้นะครับคุณครูให้พวกเรานะครับเขียนอธิบายนะครับเป็นการทดสอบความรู้นะครับหลังจากที่เราเรียนกันไปนะครับเขียนอธิบายนะครับความหมายของป้ายสัญลักษณ์นะครับคุณครูให้มาแล้ว3ป้ายด้วยกันนะครับวาดภาพให้สวยแบบนี้เลยนะครับวันนี้เราจะได้บูรณาการกับวิชาศิลปะด้วยนะครับเดี๋ยวใบงานนักเรียนก็วาดรูปตามนี้ระบายสีให้สวยงามเลยนะครับสีต้องใช้ตามนี้นะครับเพราะเป็นป้ายเฉพาะนะครับสีจะต้องเหมือนกับที่ป้ายนะครับป้ายที่ครูให้มานะครับในใบงานวันนี้นะครับมีป้ายทอทหารนอหนูและดอเด็กนะครับทั้ง3ป้ายให้พวกเราเขียนอธิบายนะครับเอามาจากใบความรู้เมื่อกี้ก็ได้นะครับนี่คืองานของวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับแล้วก็ภาษาไทยคาบต่อไปนะครับเราจะไปพบกับป้ายสัญญาณจราจรต่างๆนั่นเองนะครับจะมีกิจกรรมให้ทำด้วยสนุกสนานแน่นอนนะครับเอาละครับวันนี้ภาษาไทยก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับวิชาต่อไปนะครับสวัสดีครับ The youngest wanna kick it, Jackie Chan.